นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการรีแอคซีรีส์เรื่องเข็มจิราต้องรอดนะฮะเราจะรอดไปด้วยกันครับผมเราจะอยู่ในอุบลต่อเราจะอยู่ในหม้อต่อนะครับผมกับ EP ที่3เข็มจิราต้องรอดครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางไอฉีอี้นะฮะแล้วก็ทางมันดีที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับกับเข็มจิราต้องรอด EP ที่3นะครับผมเนื้อเรื่อง1 ชั่วโมงกันเต็มๆนะฮะ EP นี้พี่แฮมสัญญาว่าจะไม่พูดเยอะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันยาวแล้ว EP ก่อนที่พูดเยอะมากมันจะไป2 ชั่วโมงวันนี้ไปดูกันดีกว่าครับเข็มจิราต้องรอดครับผม EP ที่3ไปเลย2480ได้ลงนามในอนุสัญญาสันติภาพระหว่างกันที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นหลังกรณีพิพาทสงครามอินโดจีนอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยตกลงเป็นอะไรกันพี่น้องกันเหรอคุณพ่อคุณแม่ครับผมมีเรื่องจะแจ้งครับคือผมกับเข็มคือพี่วัดคอเข็มมั่นแล้วจ้ะแม่ พ่อแม่ก็ยังเป็นพ่อแม่ชาติที่แล้วด้วยเนาะทำตัวดีๆสิลูกต่อหน้าคนอื่นเขาไม่เป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะแหวนที่หนูเข็มใส่อยู่เป็นของคุณปู่ใช้มั่นคุณย่าของเจ้าวัดก่อนที่จะไปราชการทหารจ้ะแล้วก็ตกทอดมาถึงคุณพ่อใช้มั่นแม่งั้นก็มั่นใจได้เลยว่ายังไงหนูเข็มเนี่ยก็จะต้องได้มาเป็นสะใภ้พ่อค่ะคุณพ่อ นี่ยังไม่ทันไรเนี่ยเรียกท่านในพันว่าพ่อจะเต็มปากเลยนะลูก ไม่เป็นไรเลยครับพวกเราเนี่ยก็ดีใจมากเหมือนกันที่จะได้หนูเขมิกาเนี่ยมาเคียงคู่กับลูกชายของเราจริงค่ะ งั้นเรียกแบบเป็นกันเองได้เลยนะจ๊ะค่ะน่ารักจังเลยนะคะจ้ะชยศต่อไปนี้เธอต้องเรียกฉันว่าพี่สะใภ้แล้วนะชยศเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่เพื่อนแอบชอบเพื่อนงี้2484ขนมหวานมาแล้วจ้าน่ากินมากอันนี้คือชานกับ
นี่คุณเข็มเขามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วแบบนี้ พวกเราก็มาสลีปโอเวอร์กันได้บ่อยๆแล้วสิ แบบสมัยคอนเวนต์ไง เพลาๆหน่อยเธอจ่าฮีจิน นี่บ้านคุณเข็มเขาไม่ใช่บ้านเธอ จินเป็นเจด แล้วก็สวมหมวกเสียด้วย ตามสมัยนิยมของท่านผู้นำ จ้า คุณชยดา ขอโทษที่ทำให้ท่านขุ่นข้องหมองใจ นี่จินกับดาต้องมาหาเข็มบ่อยๆจริงๆนะ เข็มอยากให้บ้านเนี้ยมันคึกครื้น คุณเข็ม คุณวัดเขาก็รีบใช่ย่อยนะไม่เลยจะสร้างเรือนหอไว้รอคุณเข็มแต่งเข้าหลังเรียนจบทันที เหลือจะเชื่อจริง ฉันว่าที่เหลือจะเชื่อน่ะฝั่งเรามากกว่า อะไรดลใจให้คุณเข็มรีบร้อนเป็นฝั่งเป็นฝาเร็วขนาดนี้คะคือเอาเข้าจริง เข็มแค่รู้สึกว่าชีวิตนี้ จะหาผู้ชายที่ดีกว่าพี่วัดไม่ได้อีกแล้วอะจ้ะแม่ ว้ายตายแล้วสองคนนี้เขาก็รักกันตั้งแต่ อัครราช ชาติที่แล้ว ประจำประเทศไทย ยื่นคำขาดกับรัฐบาลแล้วว่า หากไม่ได้รับการยืนยันจากท่านผู้นำให้กองทัพเรือญี่ปุ่นเดินทางผ่านประเทศไทย ภายในวันนี้เวลา 10 นาฬิกาญี่ปุ่นจะโจมตีไท คุณ ย เข็มรู้เรื่องหรือยัง พ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้มีแค่แกคนเดียว นี่เรื่องใหญ่นะพี่วัด ช่วงสงครามโลกครั้ง ไม่ ที่ ได้ สอ ยิ ง นข่าวนะ มันมากันเป็นกองทัพ หมอทหารในไทยไม่ได้มีมาก ฉันก็ต้องทำหน้าที่ของฉัน แล้วเรื่องงานแต่งของพี่กับคุณเข็มล่ะ ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือสุขภาพเข็ม ไม่รู้ว่าโรคลิ้นหัวใจรั่วมันจะกำเริบเมื่อไหร่ยศ แกรู้จักเข็มมานาน นานกว่าฉันอีก ฉันขอฝากเข็มไว้กับแกได้ไหม พี่หมายความว่าไง ฉันอยากให้แกดูแลเข็ม ไม่ให้เข็มเหงาเวลาที่ฉันไม่อยู่ ฉันจะหาทางรีบกลับมาให้เร็วที่สุด ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่วัด ฉันรู้จักเข็มมาก่อนพี่เจอเขาด้วยซ้ำ ฉันจะทำให้เข็มมีความสุขแน่นอน พูดเหมือนชอบเข็ม และไม่ชอบพี่ ครบแล้ววางดีๆนะ ๆ คุณวัดไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ฉันจะมาเยี่ยมคุณเข็มบ่อยๆ ไม่ปล่อยให้คุณเข็มต้องเหงาเลยจ้ะ พูดเป็นต่อยหอยอย่างคุณจินน่ะ รับรองเลยว่าคุณเข็มจะได้รำคาญจนไม่มีเวลาเหงาแน่จากพี่วัด โอ้ย ขอบใจจินกับดามากเลยนะ พี่จะรีบกลับมาไม่ให้เข็มรำคาญนานเลย ผู้หญิงบ้านนี้ก็เป็นโรคสายตระกูลนี้ผู้หญิงก็เป็นโรคป่วยแปลกๆทุกคนเลยเนาะทั้งแม่เข็มจิราหรือจะเป็นเขมิกาอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมให้เข็มกินข้าวกินยาให้ตรงเวลา ถ้าเกิดฉันกลับมา แล้วเข็มเกิดอะไรขึ้น ฉันเอาแกตายแน่ โห นี่คำพูดสุดท้ายที่พี่ชายพูดกับน้องเหรอเนี่ย มีกล้องสามไหมสายตารับกล้องสามไหม ฝากเข็มด้วย ไหนบอกจะไม่ร้องไห้ไง
พี่ไปทำงานไม่ได้ไปตาย ฉันพยายามแล้วจ้ะ แต่ตั้งแต่รู้จักกันมา ฉันยังไม่เคยห่างพี่นานขนาดนี้มาก่อนเลย พี่จะเขียนจดหมายถึงเธอทุกวันเลยนะ เหมือนไม่ไปไหนเลย ฉันจะรอนะจ๊ะ พี่จะรีบกลับมานะ เข็มสัญญานะว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ฉันสัญญาจ้ะ น้องชายไม่ได้ความรักนี้บ้าง ไม่เป็นไรเข็ม เขาก็หาน้องที่หน้าเหมือนเจดมาได้จริงๆนะ น้องเข็มจะอยู่ยังไงอะ มื้อเย็นเสร็จแล้วจ้าเข็ม สักครู่นายยศ นี่ไม่เรียกว่ามื้อเย็นค่ะ นี่ว่าเรียกว่าดินเนอร์เดทจ้ะ เดทดินเนอร์จ้ะ โหยศ จัดเสียหรูเชียว มีโอกาสพิเศษสำคัญอะไรหรือเปล่าเนี่ย คือหัวหน้าหมวดบอกว่าจะเกษียณน่ะ อยากให้ฉันรับตำแหน่ง จริงเหรอยศเฮ้ยดีใจด้วยนะยศ อายุแค่นี้เองอะได้รับตำแหน่งใหญ่โต ยินดีด้วยนะครูยศ ลงไปทำอะไรนายศ ลุกขึ้นมายศ แต่งงานกับยศนะเข็ม ยศอย่ามาล้อเล่นแบบนี้สิ ลุกขึ้นมาไปกินข้าว ไปยศ ฉันจริงจังนะเข็ม ที่วัดบอกให้ฉันดูแลเข็มให้ดี แล้วนี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว ที่วัดยังไม่มีทีท่าจะกลับมาเลย แต่เธอจะแต่งงานกับฉัน แค่เพราะเธอดูแลฉัน มันไม่ได้นะยศ ไม่ใช่แค่นั้นเข็ม เธอดูไม่ออกจริงๆเหรอว่าฉันรู้สึกกับเธอยังไง เธอมองตาฉันดีๆเข็ม ที่ผ่านมาเธอคิดว่าฉันทำดีกับเธอ แค่เพราะฉันเป็นน้องชายพี่วัดเหรอ พอเหอะยศ เธอไปหาคนที่ดีกว่าฉันเถอะ เข็ม มันไม่มีใครดีไปกว่าเธออีกแล้วเข็ม มันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เธอก็ยังอยู่บ้านหลังนี้ได้เหมือนเดิม พ่อกับแม่ของยศก็ยังเอ็นดูเข็มเหมือนเดิม นะเข็ม
แต่งงานกับยศนะเข็ม อุ๊ย พ่อกับยศ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันรักพี่วัด ถึงเขาจะไม่กลับมา ฉันก็จะรอเขา โอ้ยมันคือความแค้นน้องกับพี่ชายตัวเองนี่เอง ฉันรักเข็ม รักมาตั้งแต่ก่อนเขาเจอพี่ด้วยซ้ำ เขาจำมึงไม่ได้ด้วยซ้ำไอ้ยศทำแบบนี้เขาจะยิ่งเดือดร้อนตัดใจค่ะ เขาไม่ใช่เขมิกาอีกแล้ว ที่เข็มตายส่วนหนึ่งก็เพราะพี่เพราะการทำตามหน้าที่ของพี่ ฉันจะเอาเข็มไปอยู่ด้วย อย่าโกรธกูเลยนะที่กูต้องทำอะไร โอ้ยลงหม้อของจริงแล้วเว้ย มึงจะเข้ามาได้ถึงในนี้เลยเหรอ แอบดูอย่างนี้ไม่ดีนะจ๊ะ อุตส่าห์ล่อมาลงหม้อ ก็ไม่มา มีแต่คนดูเนี่ยแหละที่ลงหม้อ ขอโทษจ้ะพี่เข็มทำไมต้องทำขนาดนั้นนะเอกก็พระครูสั่งให้การคนอื่นออกนี่ พวกมึงทำอะไรกัน นี่ทองกับเอกกุมารบริวารกูเอง สวัสดีจ้ะพี่เข็ม สวัสดีจ้ะก่อนไปนอนซะเดี๋ยวก่อนครับพ่อครู พ่อครูรู้จักกับผีตนนั้นเหรอครับ ไม่ใช่เรื่องของมึง จะไม่ใช่ได้ไงครับ ก็พ่อครูพูดว่าเขาไม่ใช่เขมิกาอีกแล้ว เขาคือผมใช่ไหมครับ แล้วเขมิกาคือใครครับ ครั้งก่อนที่เกิดเรื่องก็เพราะมึงไปแอบฟังเรื่องชาวบ้านไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้ก็มาทำกูพลาดอีก กลับไปนอนซะอย่ามาวุ่นวายกับกู พ่อครูครับ จะคุยกันดีๆสักครั้งได้ไหมครับ คุยดีๆกับน้องหน่อยสิ อย่าให้มันมากไปนะ เรื่องเงินผมยอม แต่เรื่องนี้ผมมีสิทธิ์จะรู้หรือเปล่าครับ เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องรู้ รู้ไปแล้วทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นทุกข์สัพพะ ผมขอร้องกันนะครับพ่อครู บอกความจริงผมมาเถอะนะครับ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปของตระกูลผมก็ได้อะพ่อครู เนี่ย ใจอ่อนไหมฉันว่า น้องอุตส่าห์น่าสงสารขนาดนี้ ใจอ่อนไหม อ่อนไหม ใช้ชีวิตของตัวเองไป ตอนที่ยังมีโอกาสอะแล้วก็อย่ามาลุ่มล่ามกับกู เพราะเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น ได้ครับ แต่พ่อครูก็เลิกใช้กูมึงกับผมด้วยแล้วกันครับ ถ้าเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
เข็มโอ๊ยโอ้ฉันก่อนนะเข็ม เขาอุตส่าห์ร้อยเข้ามาเพื่อจะจับลงหม้อผิดแผนไปหมด ออกมาถามเรื่องคำสาปตระกูลปะ กราบสวัสดีจ้าพ่อครู ไม่เจอกันนานเลยนะครับคุณน้า ขอบคุณพ่อครูมากนะจ๊ะ นี่เป็นคืนแรกเลย ที่น้าวางใจให้เข็มได้หลับสบาย โดยที่น้าไม่ต้องคอยปกป้องเขา ดวงจิตคุณน้าผุพังไปมากเลยนะครับขืนยังฝืนต่อไป อาจจะไม่ได้กลับไปเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะครับ น้าขอแค่เข็มปลอดภัยดี ก็พอแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็พักฟื้นหน่อยนะครับ อยู่ที่นี่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอกครับ ขอบคุณพ่อครูมากนะจ๊ะ ที่ช่วยดูแลเข็มมาตลอด คือเท่ากับรำพึงก็ต้องพยายามล่อเข็มออกไปข้างนอก ในเขตอาณาบริเวณของตัวเอง โอ๊ยยายครับโทษนะครับ โอ้ยเร็วเข็มพายจะเทศแล้ว เอ้าแล้วจักรยานพ่อครูเนี่ย เขาใช้ไม่โวยเหรอ เดี๋ยวเสร็จเที่ยงแล้วค่อยเอาไปคืน ไม่ทันรู้ตัวหรอกไปเร็ว จักรยานหาย ไม่ทันรู้ตัว กันแดดนิดนึงแสบตา โทษนะครับ ชาปมา ขอโทษนะครับแม่ นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไอ้สี ยายสีกำลังไหลพร ตีหัวหนูยัง เอ้า คันบ่เฮ็ดจังสิมึงสิจึงย้ายได้อยู่บ่ไปแล้วมีดจ้อยจักแล้วเนาะมึงเนี่ยเริ่มย้ายติ โธ่ไอ้สีมึงจะเอาอย่างไปลืม คิดหอนไอ้สีหลายหลาย หน้าตาน่ารักคนนี้คือใครกัน แฟนเจดเองไม่ใช่ ยายสี เป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้านสวัสดีครับยายสีท่านเลี้ยงพ่อครูมาตั้งแต่เด็ก เหมือนบรรยายหลานไงจริงๆเลยยายนี่เข็ม เป็นงูข่อย แค่เพื่อนใช่ไหม พาของแห้งมาหากูเลยเนาะมึงนี่ อ๋อ พาของแรง นิดหน่อยจ้ะ ยายมีพลัง พระวันตุเต สาธุ นึกว่าจะแซวหลานว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า จิตอ่อนนะเองอะแต่ขวัญยังอยู่สมบูรณ์ โตมาอย่างดีเลย ถ้ามีอะไรให้ยายช่วยก็บอก ยายจะได้ช่วยอีกแรงนึง ขอบคุณมากนะครับยาย เองนี่มันหน้าตาจิ้มลิ้มน่าเอ็นดูมากเลยอะถ้ายายมีหลานนะ อยากแนะนำให้รู้จักอะ
ใครโดนใจถูกใจหรือยัง จะมีอะไรแบบนั้นได้ไงล่ะครับยาย ตอนบ่ายเนี้ยพ่อครูจะมีพิธีสวดชุมนุมเทวดา หนูต้องเข้าพิธีไปฟังด้วยนะ จะได้เป็นสิริมงคล ชิบหายแล้ว ขอโทษนะครับ ลืมพ่อครูไว้ จักรยานพวก โอ้ยตายแล้ว เหงื่อซกแล้ว เว้นอิบแซงไม่ได้ช่วยอะไรเลย มาสายไปเนี่ย แต่เจดต้องเขินอะไรก่อนตอนยายเขาบอกว่าถ้ามีหลานนะ เจดชอบเหรอ เจดชอบพี่ ใส่ เข็ แว่ ม น เหรอ ดำอยู่แล้ว นี่จะทำพิธีแล้วอะไม่คิดจะถอดออกหน่อยอะ มึงก็ลองดูพวกสาวๆข้างหน้าดิ เวลาพระครูสบตาใครอ่ะ ไม่ว่าจะสาวเล็กสาวใหญ่ ถึงแม้แต่หนุ่มๆนะ ก็ยังพากันหลงทั้งหมด แกก็เลยใส่แว่นกันไว้นี่แหละ ขนาดนั้นเลยเหรอ เลยแหละ มีคนเคยสบตาพระครูแล้วเป็นลมด้วยนะ แกก็เลยใส่กันไว้ไง มันหล่อเบอร์นั้นนะ เริ่มแล้ว ตั้งใจขอพร โอ้โห พิธีเต็มอีสานเลยนะเนี่ย เลิศ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวดา พระพิรุณ พระแม่ธรณี ผู้ทรงศักดาเรืองฤทธิ์ ผู้ปกป้องคุ้มครองชีวิตคนในหมู่บ้านแห่งนี้ ให้รอดพ้นจากสิ่งอัปมงคลทั้งปวง สวดสั้นไปนะ ที่เคยทำพิธีมาจะไม่ได้มันจะยาวกว่านี้ โอ้โหเปียกเพื่อจะโชว์รอยสัก เป็นไงล่ะพ่อครูโกงมงายชิบหาย เฮ้ย เห็นลบหลู่นะเว้ย เรียกฟ้าเรียกฝนได้ขนาดเนี้ยดรสเตนก็ทำไม่ได้นะมึง เฮ้ย อะไร มีเรื่องกลางงานให้ผมเราแก่ แต่มันลบหลู่พ่อครูนะเว้ย คนที่นี่แม่งก็เกินไป ครั้งที่แล้วแม่งก็แอปผีเข้าจะฆ่าผัวมึงไม่มาแล้วนะฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย คนเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างในคลิป แต่ควรจะคิดสักหน่อยก่อนจะพูดนะครับ ขอบคุณที่ช่วยวาดแทนให้
น่ารักอะเป็นแบบหนุ่มเนื้อน่ารักอะก็เดินชุดเปียกๆกลับบ้านนี้แต่ฉันงงใส่รองเท้าหนังเดินมาเป็นกิโลเท้าพองหมดเลยฉันว่า พ่อครู พ่อครู จักรยาน พวกมึงจะไปไหนกันต่อ ไม่ให้พูดว่ามึง พวกเธอจะไปไหนกันต่อ เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ครับ ลุงชัยจะพาทุกคนไปเล่นน้ำยื่นมือมา เดี๋ยวก่อนอีเจดให้เขินอะไรก่อน เมื่อกี้ยังเขินเขากับ คนนะมันก็ปากแข็งใจดีเนี่ย อย่าให้หลุด ตกลงเจดเธอจิ้นเขาใช่ไหม เมื่อกี้ที่เขินยายเนี่ยก็คือ เขามีคนแล้วครับ คุณยายฉี่คุณยายไม่รู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อะไรแม่งเยอะชิบหายเลยเฮีย ดูงี้กูอยู่บ้านดูหนังอยู่วะ เปียกแล้วก็น่าจะ เอ้ยมียากันยุงมั้ง คุณมีครับเล่นไหมครับ ไม่มี มีแต่บุหรี่ จากเมือง เอาไหม ฉัน แมว เดี๋ยวจะไปไหนลูกมานี่ก่อนทุกคนฟังนะ ก่อนลงเล่นน้ำเนี่ย ต้องไหว้เจะเที่ยวทางก่อนนะเพื่อความไม่ประมาทแจกเพื่อนแจกให้ครบทุกคนนะเดี๋ยวเอาไปชักไปด้วย เกินแม่งจะเล่นน้ำแค่นี้ต้องจุดธูปไหว้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวโดนแน่ ก็แม่งหลับหูหลับตาเชื่อกันหมดอะแบบนี้ไง ประเทศแม่งเลยไม่พัฒนาไปไหนสักที เอ้าไอ้พวกเชี่ย ก้าวหน้าจริงก็ต้องยอมรับความหลากหลายด้วยครับ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องไหว้ แต่ช่วยเคารพคนที่เขาเชื่อด้วยนะครับมัลติคัลเจอรัลิซึมอะครับ ๆอ้าว รู้ ช จั อก บ ไหม มาก คุณชาญเถียงได้ โอ้ สุด เชี่ย ใจ อะไรแว่ มาก นมึงนี่หลายรอบแล้วนะที่กูเห็นว่ามึงเป็นเพื่อนแพรแล้วกูเลยไว้หน้ามึงอยู่ ไม่ต้องไว้ก็ได้ครับ แต่ช่วยพิจารณาคำที่ผมพูดด้วยนะ เฮ้ยมึงฟังมึงรู้เรื่องวะพวกมึงนี่แหละพูดมึงรู้เรื่อง เอาแต่เห่าไปเรื่อย มึงเสือกเฮียอะไรวะ ไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเป็นลูกสสแล้วทำอะไรก็ได้เหรอวะ เล่นแม่งดิ มึงใช่ไหมที่เป็นตัวต้นเรื่องพาพวกกูมาที่เนี่ย มึงไปเคลียร์กับกูหน่อยดิ ตรงนี้เลยก็ได้ เข็มลงไป มึงงอนตีนกูเองนะไอ้เจ็ด อุ้ย โอ้ยแล้วมึงจะมารับแทนกูทำไมเนี่ย ไอ้สัตว์มึงโดนกู หยุดเชื่อเราไม่เราให้จดทำไรเนี่ยฮะไปแยกไปว่ายน้ำที่อื่นเลยไปดิ
เฮ้ยไปไงไป ยุ่งยิ่งโดนแน่ มึงด้วยแว่นแว่นไม่น่ามาเลยวะ จับมือแล้วมันแบบซิงค์เนาะมันซิงค์เนาะมันเหมือนตอนเกี่ยวก้อยกันเมื่อปี 2480อะไรอย่างงี้ ขอโทษจ้ะนี่ตัวกับพ่อเพร่าเนี่ยอารมณ์มาควบคุมหน่อยนะจ้ะไปเข้มไป แถมลงมาเร็ว ตรงนี้น้ำเย็นมากอ่ะมาเร็ว จริงเหรอ มาเร็ว จริง มาเร็ว เมื่อกี้มึงเอาตัวมาบังเองนะ กูไม่ได้ขอ ครับทราบ แล้ว เจ็บปะล่ะ ไม่เจ็บหรอกครับ หมัดค่อนข้างเบา โอ้โห หน้าแดงเลย ไหนเอามาดูดิ พรุ่งนี้ม่วง โอ๊ย ไหนบอกไม่เจ็บไง ก็ถ้าไม่กดก็ไม่เจ็บหรอกครับคุณแพรไหมบอกว่า คุณเจตเป็นคนแบกผมกลับจากบ้านพี่วอนเหรอครับ ก็ดิ ตัวหนักชิบหาย จนถึงวันนี้กูก็ยังไม่หายเมื่อยเนี่ย น่ารักอ่ะ ขอบคุณครับ เต้นน่ารักอ่ะ เดี๋ยว วันนี้ ที่ช่วยหุบปากพวกนั้นให้อ่ะ thank you นะ ฮะ อะไรนะครับ thank you นะ ใจที่ช่วย ฮะ คุณเจตพูดอะไรครับ ผมฟังไม่รู้เรื่อง ช่วยแกล้งได้ยินหน่อยได้ไหม อันนี้ ขอบใจหลาย thank you คำธรรมดาได้ยินยัง โอ้ฮอตเนิร์ดไปล่ะ ถอดแว่นแล้วหล่อเลยเหมือนซุปเปอร์แมน เข็มไม่ใช่เจดเธอช่วยเก็บปากด้วย ช่วยเก็บปากหน่อย ชาน ชาน เป็นไรไหม ไม่เป็นไรหรอกครับคุณเข็ม ไปเล่นน้ำต่อเถอะครับ ชาน ใส่ เล่ ตาน แพ้ สั้น ไหม ลูก เราอยู่นี่ ชาญแกใส่ตาสั้นเท่าไหร่เนี่ย แว่นผมหายไปไหนอะครับอ๋อทุกคนแว่นผมหาย ใครเห็นแว่นผมบ้างครับ แว่นผมหายคุณเจตทำอะไรอะครับ
คุณเจทำอะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้บอกเขาหรอกว่าจะเล่นน้ำเปียกหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมก็ไม่สบายอีกทำไมต้องถีบผมด้วยเสื้อก็เปียกตัวก็เปียกแล้วผมก็ไม่สบายพอดี เพียงแต่ละคนแบบ โอ้ปิดตา ชาญเธอเกินเรื่องเกินราวมาก สาวทั้งค่าย ชาญขายของเหรอเลิศเกิน ชาญขายของเหรอแซ่บเกิน เฮ้ยขอทายหน่อยดิกูรำคาญพวกแม่งชิบหายแล้ววะกูก็โคตรจะเบื่อ ที่นี่แม่งมีแต่เรื่องซวยๆจริงๆถ้าไอ้เหี้ยเตะแม่งไม่ติดเมียนะเว้ย ป่านนี้พวกเราได้ไปเที่ยวกันแล้ว ว่านะ มาแล้วมันก็ต้องได้เที่ยวบ้างปะวะ เที่ยวเหี้ยอะไรมึงดูดิอยู่ในป่าเนี่ย ก็ในป่านี่แหละ มึงเห็นในป้ายห้ามเข้านั้นปะจริงๆเมื่อก่อนมันเป็นจุดชมวิวนะเว้ย กูว่าคืนเนี่ยเรามาแคมปิ้งดูดาวกันหน่อยเปล่า เฮ้ย สักหน่อยปะเฮ้ย ถ้ามี ไอเต้แม่งมาแน่ ไอหานี่ไม่เคยพลาด ชัวร์เด้เฮียเอาได้ปะเฮ้ย ไปไว้รุ่นเดี๋ยวนัดแม่งด้วยปะกูว่ามึงเอาเบียร์มากี่ป๋องวะคนนี้ โอ้ยตาย ขอได้ทั้งนั้นแหละ ผีอะไรจ๊ะไม่ต้องให้เห็นแค่ขาก็ได้จ้ะช่วยเห็น อ๋อมาทิ้งบุหรี่ในป่าอีก ไม่น่ากลัวหรอก ดูได้ เหมือนเป็นนางไม้เลยอ่ะ หรือเจ้าป่า เอ้า เอาจริงๆนะ เมื่อกลางวันน่ะ ไหนๆไอ้แว่นแม่งก็รับหมัดกูแล้ว กูน่าแถมอีก2-3 ที จริงเพื่อน สัตว์ที่นั่นควรโดน กูบอกเสียดายเว้ยเฮียถ้ากูอยู่นะ กูจะมึงจะ แต่ อามาซอด ซอดแจ้ง โอ้โห แม่ลำพึงโหดอ่ะ ควบคุมผีนางไม้ เจ้าป่าเจ้าเขาได้อีก มันอยู่ว่ะ เฮ้ยเพิ่งไม่กี่ป๋องเอง มึงจะไปนอนแล้วเหรอ นอนเฮียอะไรกูจะไปเยี่ยว เฮ้ย กูไปด้วย มาดิแพ้ครับ เดี๋ยวเข้ามานะ แป๊บเดียว ครับ ครูครับ รอเขาด้วยเขาอยากไปเยี่ยวด้วยอ่ะ แล้วทางอะไรของมึงวะ โอ้ยอะไรเนี่ย มึงเมาแล้วเหรอเฮียอะไรของมึงเนี่ย เมาเฮียกูยังไม่เมาปวดเยี่ยวของมึงนั่นแหละ โอ้ย เชี่ยภูมึงเล่นใกล้ยังวะดูกูนี่อาหารปืนยาวครับผม จะอวดทำไมเนี่ยฮะเฮียยาวกี่โมงวะ ยาวถึงนู่นข้างล่างนะ คือโดนควบคุมแล้วไง กูไม่ต้อง จากเทพใจดี ให้อภัยก็กลายเป็นแบบทำตามสัญชาตญาณความน่ากลัวของตัวเองที่ไม่ชอบ เตะเสร็จยังเนี่ย เตะเสร็จยังอ่ะ เ
แม่ แพรไล่พวกผู้ชายไปไหน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนูมิ้นแพรไปไหนมาลูก คือแพรเขาไปกางเต็นท์กับแฟนที่จุดชมวิวอะค่ะ แพรฟังเรานะ ค่อยๆตั้งสติ ค่อยๆตั้งสติฟังเรานะ แล้วค่อยๆเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้น เสียขวัญ เขาเรียกว่าขวัญไม่อยู่กับตัวแล้ว ชันเข้าไปหาพระครูเฝ้าเลย แพรไหมลูก แม่นั่งหนูเนี่ยเป็นก้นเดียวที่กลับออกมาได้ แต่สภาพมันกับเป็นจากที่เฮาเห็นนะครับ โอ้ลูกโถแพรไหม ดีแล้วที่เขาปล่อยออกมา ไซล่ะ มันอยู่ไซล่ะ อีแม่ ยับออกให้กูข้ามขี้มันเบิ่งกันน่ะ มันเป็นแนวใดเย็นนี่เหรอโอ้ยอีห ยา ลาย สี เอ้ย อะมาเรียกขวัญเป็นแม่เหยา ขวัญมันออกจากเคียงแล้ว อีหลีบอ อีหลีพ่อครูเขาสิให้เฮาขึ้นเทั้งเขาอีกบ่เฮาต้องไปสอนเอาขวัญมันเด้ว่าสัมมันสิเป็นร้ายกว่านี้ เจ็ดเดี๋ยวมึงไปกับลุงชัย ไปช่วยลุงชัยเกณฑ์คนในหมู่บ้านออกมาให้หมด จ้ะ แล้วแบ่งออกเป็น2 ฝั่ง ผู้ชายที่มีแรงให้รีบออกไปตามหาไอ้3 คนนั้นซะส่วนที่เหลือ ไปช่วยยายฝีช้อนควัน ผู้ใดเป็นหมู่สนิทมันต้องไปกับยาย คุณมิ้นไปเถอะครับ เดี๋ยวผมดูคุณแพ้เอง ไปนั่งเขาเฝ้าไป ระวังโตเด้อ คุณแพ้ไปเจ็ด เข็ม อยู่ที่นี่ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้อง เขาจะลอยเธอออกไปเคยเข้าใจไหม แพรไหม ไป แพรไหม ได้ยินป้าไหมลูก แพรไหมลูก ขอแค่ผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ วันอังคาร วันพุธ อืม แล้วก็วันอาทิตย์ อืม 4 วันนี้เท่านั้นนะครับ เราจะแบ่งกลุ่มกันไปตามหาเตกรภู ให้เจอก่อนเที่ยง เฮ้ย เจดคือทำไมต้องก่อนเที่ยงวะ เพราะว่าถ้าหาถึงเที่ยงแล้วยังไม่เจอแปลว่าเป็นศพละ เอ๊ะนายอยู่สายนี่นายอยู่ด้วย ไอ้เต้ หมอเนย ไอ้ภู เอ๊ะ ได้ยินมาตรงเสียงเลยนะ เฮ้ยไอ้ดีเด้อละเอียดนะครับ ลุงลุงชัยก่อน มิ้นของที่ยายให้หาเอามาครบหรือยัง เอามาค่ะ นี่ค่ะยายของที่แพรเขาใช้บ่อยๆค่ะ ขอให้พิธีนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อ สาธุ ไอ้พ่อไอ้น้องนะยินนอนยินพอยินเสียงอยู่สายกันนี่เด้อ ไอ้กอน ยินไงวะเอายินนอนมาได้ประกาศด้วยใส่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาบ้านเราเด้อ พิธีเรียกขวัญนะฮะ กลับมาหากูนะ หมายความว่าวิญญาณเหมือนหลุดออกจากร่างไปแล้วอยู่ใน ก ที่ ลับ ที่ บ้าน นู้น ไปหาพ่อแม่เอง อืม มาเด้อคนเอ้ย ไปไหมเอ้ย มาบ้านเราเด้อ มาบ้านเราใหญ่เด้อลูกเด้อ ไปไหม มาแล้ว มาอีก ได้แล้ว แพรกลับมาแล้วเหรอ มาแล้ คะ วมาแล้วแค่กลับมาแล้วแค่กลับมาแล้ว เมื่อบ้านรู้เลย ไปพวกคุณไปบ้านเขาลูกขวัญแพร่ไหมมาแล้วบ้านนี้มาเข่าล่างเข่าเคียงสามาผูกแขนเอา
ผูกแขน ฝ่ายมงคล ขวัญแพร่ไหมมาหอดแล้ว ให้มาเข้าสู่โตสู่ขิงสาเด้อรัฐาสุขิตาพิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยาติทีมาเด้อขวัญเอ้ยบ้านนี้ไอ้สวงให้เศร้าบุญรักษาเด้อนางเด้อสาธุเอาผูกเอาเดิมปะแก้วเอ้ยบ้านนี้เอินเอาควันน้ำกันแค่นั้นนี่แม่ขวัญมาแล้วเห็นบ่ อีหลีบ่ อีหลี แพ้ใหม่ลูก โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา บุญรักษาเห็นบ่สวงเศร้าแล้ว พ่อครู เป็นจังไดบักเจด พ่อครูต้องไปเอง เขาล่อให้ออกไป เดี๋ยวพวกเธอไปพักที่บ้านป้าแก้วกันก่อนเถอะ ไปลูกไป เดี๋ยวเราช่วยกันพยุงแพรใหม่ไปพักนะลูกนะไปพากันไปบ้านป้าไป ไป ค่อยๆลูก อวดเลย ค่อยๆเอง เธอก็ไปด้วย ทำไมไล่เข็มไปนอนที่อื่นนะครับ เดี๋ยวจิตกูจะไม่อยู่เรือน มึงเองก็ไปเฝ้ามันไม่ได้ ให้มันไปอยู่กับคนเยอะๆดีแล้ว จะได้มีคนช่วยดูมัน พ่อครูจะถอดจิต ไปไหนครับ แล้ว ไปหา3 คนนั้นใช่ไหม ออกไปดูรอบๆ ถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบมาบอก ครับ คุณเขม คุณเขม เป็นอะไรหรือเปล่าครับ คือเรารู้สึกว่า เราช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ ตัวละครที่บอกว่าอยากจะช่วยคนนู้นคนนี้ คุ เต็ม ณ ไป เข หม ม ด อย่าคิดแบบนั้นสิครับ เราก็แค่คิดว่า ถ้าเราทำตัวเป็นประโยชน์มากกว่าเนี้ยมันก็คงดีอะ ผมว่าคุณเขมมองผิดด้านแล้วนะครับ ก็เป็นเพราะคุณเขมไม่ใช่หรอครับ ที่คอยล้างไว้ เวลาคุณแพ้ใหม่เขาชัก มันก็แค่นั้นเองอะก็เหมือนไม่ได้ช่วยอยู่ดีอะ แต่สำหรับคุณแพรมันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นไงครับ อย่างน้อย คุณเขมก็ช่วยแบ่งเบาความเจ็บปวดให้เขานะครับ ขอบใจนะชาญ อะไรที่ทำได้ เราก็ทำไปหมดแล้วด้วย รีบนอนกันนะครับ พ
พ่อครูจะถอดจิตยังไงเจอพวกผู้ชายไหม ไม่เจอจ้ะ แล้วมึงล่ะ ท่านอยู่ที่ถ้ำไหม อยู่จ้ะ แต่พ่อครูจ๊ะ ท่านแปลกๆไป ตอนนี้ท่านดูจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจ้ะ ยังไงกูก็ต้องไป มีแต่ท่านเท่านั้นแหละที่ช่วยกูได้ โอ้ยเท่มากเลิศดอกการแบบชอบซีนถอดจิตเขาบอกซีนนี้ถ่ายยากมากนะเพราะต้องถ่ายไปในถ้ำเดินไปเป็นกิโลอ่ะอากาศก็น้อยกองถ่ายก็ต้องยกเข้าไปแบบยากมาก ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา หากข้าพเจ้าได้พลัดพลั้งล่วงเกินท่านทั้งหลาย ด้วยกายวาจาใจก็ดี ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอท่านจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ชอบความแฟนซีมากเลยอะโอ้เป็นพญางูข้าพเจ้ามีเรื่องร้อนใจ อยากขอให้ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาได้โปรดเมตตา หากบุญบารมีของข้าพเจ้ายังไม่มากพอ ข้าพเจ้าจะขอกลับแต่โดยดี หากบารมีของมึงไม่ถึง ก็คงเข้ามาถึงที่นี่ไม่ได้หรอก เป็นใคร อยากรู้อยากเห็นหน้า มึงยืนขึ้นเถิด
พี่รอนได้เป็นเจ้าเขามึงมาพูดเรื่องไอเด็ก3 ตัวนั่นใช่ไหมจบฝั่งนี้โดนแม่รำพึงล่อแน่เลยอ่ะตายแล้วอ๋อโอเคชยศมาปกป้องไว้ชอบการจัดไฟมากเลยอ่ะเปลี่ยนไฟปุ๊บแล้วหน้าที่เป็นเลื่อนหายไปเลิศอ่ะเกิดเรื่องแล้วครับครูไอเข็มหายตัวไปครับ มึงสัญชาตญาณดี มึงตั้งจิตไว้กับเข็มแล้วเดินนำไปตามที่มึงรู้สึก ฉันเฝ้าถนอมรักเธอปกป้องเธอมา80 กว่าปีคิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอตกเป็นของคนอื่นง่ายๆได้ยังไง พ่อครูช่วยอยู่กับผมก่อนได้ไหมครับ อยู่จนกว่าผมจะหลับไป วิญญาณเยอะมาก โอเคครับ EP นี้เนี่ยเขาพาย้อนกลับไปนะครับผมในช่วงเวลาในอดีตว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดจากอะไรนะครับผมเราจะเห็นว่าเขาย้อนกลับไปให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวของพ่อครูในอดีตเนี่ยกับตัวของชยศเนี่ยเป็นพี่น้องกันในอดีตมาก่อนแล้วตัวของชยศก็ชอบเขมิกาหรือเขมจิราในอดีตชาติมาก่อนแล้วก็ขอแต่งงานแต่เขมจิราไม่รับรักและเขมจิราก็ป่วยและเขมิกาก็ดูป่วยง่ายมากๆซึ่งก็เข้าใจว่าเป็นสายตระกูลเนาะเป็นคำสาปของตระกูลนี้ถึงผู้ชายเนี่ยตายเร็วตายโหงก็จริงผู้หญิงก็ป่วยเป็นโรคแปลกๆเสมอเหมือนที่แม่ของเขมจิราเป็นเนาะก็เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องลิ้นหัวใจนู่นนี่นั่นเผอิญมันเกิดช่วงภาวะสงครามโลกครั้งที่2พอดีทำให้ตัวของพ่อครูในอดีตเนี่ยก็คือเขาต้องไปรับใช้ชาติในฐานะหมอทหารเนาะซึ่งทำให้เขาไปอยู่ต่างจังหวัดออกไปรบไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาก็เลยมีโอกาสให้เขียนจดหมายมาถึงแต่เรายังไม่รู้ว่าความแค้นของ2พี่น้องมันเกิดจากอะไรแต่เข้าใจว่าถ้าดูทรงแบบนี้เป็นไปได้ว่าเขมิกาจะตายก่อนที่ตัวของพ่อครูในอดีตเนี่ยจะกลับมาเจอกันหรือพ่อครูอาจจะไปรบและตายก็ได้เนาะไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนก่อนแต่ถ้าสมมติว่าเขมิกาตายเนี่ยมันอาจจะทำให้ความแค้นของน้องชายเพิ่มเป็นทวีคูณเพราะถือว่ารับรักก็ไม่รับรักฉันอยากได้เธอมาเป็นคนของฉันจังเลยรวมถึงการที่ตัวของเขมิกาตายมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งมาจากกรรมของชยศก็ได้หมายความว่าชยศอาจจะหลอกเขมิกาก็ได้ว่าพี่ชายตัวเองจากไปแล้วหรือตายไปแล้วทำให้เขมิกาตรอมใจตายแทนที่จะมารักกับชยศสิ่งที่ตัวเองคิดมันอาจจะผิดไปจากที่คิดอะไรแบบนี้ทำให้วิญญาณของชยศมันเลยผูกติดอยู่กับวิญญาณของเขมิกามาจนถึงชาติตอนนี้ที่ยังผูกติดอยู่กับเขมจิราอยู่แบบนั้นแล้วก็อยากครอบครองซะเหลือเกินจนเห็นตอนท้ายเป็นตัวอย่าง EP หน้าว่าลักพาตัวเขมจิราไปซึ่งไม่ใช่เป็นฝีมือของแม่รำพึงเลยนะเป็นชยศเอาตัวไปซะงั้นนะครับผมเพราะว่ายังอยากได้ดวงวิญญาณดวงนี้ยังอยากอยู่กับเขมจิราอยู่แบบนั้นรอมา80กว่าปีเพื่อถึงเวลานี้ขณะที่ตัวของความสัมพันธ์จะเห็นว่าอันนี้เป็นแค่ชาติภพหนึ่งแต่มันยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วชาติภพที่แม่รำพึงอยู่มันเกิดอะไรขึ้นเรายังไม่รู้จุดประสงค์นั้นแต่สิ่งที่แม่รำพึงทำใน EP นี้ก็คือหาโอกาสการที่เขาจะบุกบ้านพ่อครูเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้คือเขาต้องแยกพ่อครูออกจากเขมจิราให้ได้เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะสามารถเข้าใกล้เขมจิราได้เนาะเขาก็จะสร้างอีเวนต์ต่างๆขึ้นมารอบๆหมู่บ้านนี้เพื่อให้พ่อครัวอยู่ไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้ต้องออกไปข้างนอกนะครับผมเหตุการณ์ในวันนี้ก็คือการที่ว่าเตกรภูเนี่ย3คนเนี่ยสร้างเรื่องเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อจุดธูปไม่จุดธูปขอ
ผีป่านางไม้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนแล้วก็ไปทำการอันไม่ควรคือไปฉี่รถต้นไม้ใหญ่ด้วยไปทิ้งกระป๋องเบียร์จริงๆชอบฉากนึงที่เขาสื่อความมากๆว่านางไม้อาจจะเป็นนางไม้นะตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าป่าไม่ใช่แล้วเป็นแค่นางไม้บริเวณนั้นเนี่ยไม่ชอบที่มาทิ้งบุหรี่1 มวนเอาไว้ที่พื้นรู้สึกว่าเป็นขยะไงเขาก็ไม่ชอบแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้แค่ถอนหายใจเนาะแบบเฮ้ยเซ็งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำอะไรไม่ได้แต่เขากลับโดนแม่รำพึงครอบงำจิตใจแล้วก็ปกติที่แม่รำพึงทำเนี่ยทั้งลูกน้องทำใน EP ก่อนจนถึงแม่รำพึงทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้ายด้วยการควบคุมคอนโทรลแบบนั้นนะแต่เขาทำโดยการกระตุ้นจิตวิญญาณด้านลบของดวงวิญญาณเหล่านั้นให้ออกมามากขึ้นหมายความว่าแม่นางไม้อาจจะไม่ชอบที่คนมากระทำแบบนี้แต่ด้วยสติของเขารู้สึกว่าให้อภัยก็ได้อย่าไปถือโทษโกรธเด็กๆเลยแต่เมื่อถูกกระตุ้นจิตด้านมืดหรือความต้องการส่วนลึกออกมาคือความโมโหความไม่พอใจที่พวกเธอมาลบหลู่มาดูหมิ่นป่าแห่งนี้หรือต้นไม้ผืนนี้หรือต้นไม้ต้นนี้หรือผืนป่าแห่งนี้ก็เลยทำร้ายเด็กๆไปนะครับผมตอนที่เด็กๆไปฉี่รถต้นไม้ก็เลยมาด้วยความแค้นทีนี้เรื่องมันก็ร้อนสิครับเพราะเราไม่รู้ว่าพ่อครูไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดคนที่จะเห็นทุกอย่างในผืนป่าแห่งนี้ก็คือเจ้าป่าเจ้าเขาถูกไหมครับตามวิญญาณความเชื่อของคนในท้องถิ่นว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ในที่แห่งนี้หรืออยู่ในป่าหรืออยู่ในภูเขาก็เลยต้องถอดจิตเอาตัวเองออกจากบ้านไม่สามารถจะปกป้องเข็มจิราได้เอาตัวเองออกไปคุยกับเจ้าเขาแล้วก็ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาว่าลูกช้างสามารถเข้ามาขอเจรจาหรือเข้ามาพูดคุยได้หรือเปล่าถ้าลูกช้างบุญไม่ถึงเนี่ยก็ขอกลับไปซึ่งเจ้าเขาเนี่ยก็นำแสดงโดยพี่รอนเนาะก็เป็นแบบเป็นพญางูตัวใหญ่เนาะก็อาจจะเป็นความเชื่อทางอีสานอยู่แล้วว่ามีแบบเหล่าพญานาคหรือพญางูเนี่ยเป็นเจ้าเขาเจ้าป่าในที่ต่างๆนะครับผมตามความเชื่อของทางอีสานเขาซึ่งก็แสดงทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วบุญถึงนะถ้าบุญไม่ถึงก็เข้ามาถึงจุดนี้ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็คือเชิญให้มาคุยกันแม้จะแบบโกรธมากก็ตามไม่พอใจแต่อาจจะไม่พอใจมาเกิดจากไอ้3เด็กคนนี้ที่มันมาลบหลู่ป่าของตัวเองก็ได้แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายไงแต่อาจจะรู้ว่าใครทำร้ายแต่อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าแม่รำพึงเป็นต้นเหตุอันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดิวกันสัปดาห์หน้าว่าคุยกันยังไงนะครับผมแต่นั่นแหละก็ใช้บุญญาธิการของตัวเองเข้าไปคุยซึ่งบุญญาธิการของตัวเองเนี่ยมันก็เกิดจากการที่นั่นแหละเรียกลมฝนก็ได้อัญเชิญเทวดาพระพิรุณให้ฝนตกลงมาก็ได้ซึ่งมันแสดงถึงการที่ตัวของพ่อครูมีบุญญาธิการประมาณหนึ่งด้วยตัวเองดำเนินการแบบใสขาวมาถ้าเป็นใสดำคงมาคุยกับเจ้าป่าเจ้าเขาแบบนี้ไม่ได้เนาะแต่ตัวเองเป็นใสดำเป็นใสขาวมาก็เลยมีบุญญาธิการถึงช่วยเหลือผู้คนก็สะสมผลบุญมาจนถึงทอดจิตไปคุยกับเหล่าวิญญาณที่เป็นดวงจิตชั้นสูงได้นะคะก็ไปขอความช่วยเหลือเหล่านั้นก็ต้องรอติดตาม EP หน้าว่าจริงๆแล้วจะขอช่วยเหลือเรื่องอะไรนะส่วนขณะที่หมู่บ้านเองก็ให้เจดกับพ่อชัยเนี่ยเป็นคนออกไปตามหาเด็กๆ3คนนี้ว่าอยู่ที่ไหนจริงๆอาจจะโดนบังตาอยู่ก็ได้โดยผีสางนางไม้ที่โดนเหล่าแม่รำพึงนั้นครอบงำอยู่นะจริงๆอาจจะอยู่ที่นั้นแหละไม่ได้ไปไหนแต่โดนบังตาให้มองไม่เห็นแต่ต้องหาให้เจอก่อนเที่ยงคนที่จะช่วยเปิดตาได้ก็คือเจ้าป่าเจ้าเขาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าEP หน้าเนี่ยคงจะได้เจอเด็ก3คนนี้แหละโดยการที่เจ้าป่าเจ้าเขาชี้ทางให้เดียวกันตัวเข็มจิราที่โดนจับไปเนี่ยก็ต้องพึ่งความเป็นชาญเนี่ยเป็นคนที่ชาติที่แล้วคือดาเนาะกับซึ่งเป็นเหมือนเป็นกิ๊กกันระหว่างตัวของเจกับชาติที่แล้วเนี่ยเป็นผู้หญิง2คนที่มีความกุ๊กกิ๊กกัน2คนขณะที่ชาเป็นคนที่เซนส์ดีเป็นคนที่สังเกตเก่งเป็นคนที่จิตแข็งแล้วก็เซนส์ดีก็เลยพ่อครูอาจจะให้ชาเป็นคนช่วยตามหาเข็มใน EP หน้าว่าเข็มอยู่ที่ไหนโดยใช้เซนส์ของชาเองนะส่วนหนึ่งก็เป็นดวงวิญญาณที่ผูกติดกันด้วยแหละเป็นเพื่อนกัน3คนในชาติที่แล้วซึ่งเราจะเห็นว่าการออกตามหาเหล่าเด็กๆเนี่ยจะใช้คนเกิด4วันเนาะอันนี้ให้เก็บความรู้นิดนึงนะครับผมก็คือคนเกิดวันอาทิตย์วันอังคารนะครับผมวันพุธแล้วก็วันเสาร์ทำไมถึงไม่ใช้วันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ3วันนี้มันมีที่มาที่ไปอยู่นะครับผมเนื่องจากที่ว่าหากนับตามวัน7วันแล้วเนี่ยวันที่มีพลังอ่อนแอหรือเขาเรียกว่าเขาตามความเชื่อโบราณว่าขวัญอ่อนแอเนี่ยหรือเป็นดาวศุกร์พระเคราะห์ที่มีพลังอ่อนแอเนี่ยก็คือคนเกิดวันจันทร์กับดาวศุกร์เพราะเป็นดาวที่มีความเป็นผู้หญิงสูงแล้วก็มีดาวเป็นดาวที่มีความอ่อนไหวสูงนะด้วยธาตุของดาวด้วยเพราะฉะนั้นดาวจันทร์กับดาวศุกร์เนี่ยต้องตัดออกไปก่อนเลยเพราะเป็นธาตุที่อ่อนไหวมากนะฮะขณะที่4วันที่ถูกเลือกเนี่ยเพราะอะไรนะฮะอังคารอาทิตย์นะคะเสาร์
3 ดาวเนี่ยเขาเรียกว่าดาวบาปพระเคราะห์นะครับผมเป็นดาวที่ค่อนข้างจะจิตแข็งแกร่งดาวอาทิตย์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมดาวอังคารเนี่ยโหแข็งแกร่งมากๆเป็นดาวที่ทนเป็นดาวที่แข็งดาวหนึ่งเลยนะฮะดาวเสาร์ก็เป็นดาวที่แข็งแกร่งมากเรียกว่าอึดถึกทนที่สุดในบรรดาทุกดาวเหมือนที่พี่แฮมบอกไปเรื่องพระปรางนาคปรกนะคะที่เป็นพระประจำวันเสาร์เพราะฉะนั้นตำนานแต่ละดาวมันมีที่มาที่ไปมันก็มาเป็นที่มาที่ไปของคนที่เกิดในแต่ละวันว่าคนแต่ละวันจะมีจิตใจภาวะจิตใจแบบใดนะฮะหรือเป็นตัวกำหนดว่าคนนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกหรือความอ่อนไหวในเรื่องของจิตแตกต่างกันเพราะฉะนั้นดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยในเรื่องของจิตก็จะแข็งแกร่งกว่าวันอื่นๆเพราะฉะนั้นอาทิตย์อังคารเสาร์เนี่ยแน่นอนว่าชัวร์นะครับผมพุธที่พี่แฮมบอกไปแล้วคือเพิ่มไปเนื่องจากเป็นดาวที่มีสัมปชัญญะงั้นดาวที่เป็นดาวศุกร์พระเคราะห์ที่มีความนุ่มนวลหน่อยจิตใจหวั่นไหวง่ายอย่างดาวจันทร์กับดาวศุกร์เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกให้เอาไปใช้ในการตามหาเพราะเผื่อไปขวัญหนีดีฟอร์อยู่ในป่าและอีกอย่างหนึ่งคือถูกวอกแวกได้ง่ายโดยสิ่งเรารอบตัวเพราะถือว่าจิตอาจจะอ่อนเนาะแต่จริงๆทุกวันนึงมันมีทุกวันจริงๆมันมีจิตแข็งในของตัวเองอยู่แล้วเนาะแต่เขาก็เชื่อแบบนั้นว่าความเชื่อคือเอาคนที่มีดาวเหล่านี้ไปดีกว่าขณะที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูพอเป็นดาวครูเนี่ยเราจะใช้ในแบบว่าพอเป็นดาวครูเราจะไม่มาใช้ในแบบการตามหาวิญญาณเหล่านี้เนื่องจากว่าพอดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่แข็งแล้วก็เป็นดาวที่ใช้ปัญญาเยอะเป็นดาวที่ค่อนข้างจะยึดติดกฎเกณฑ์เยอะเพราะฉะนั้นความเชื่อในสิ่งต่างๆจะใช้ด้วยหลักเหตุผลสูงบางทีมันทำให้เซนส์ของการตามหาอาจจะขาดไปงั้นคนที่เกิดดาวพฤหัสก็อาจจะไม่ถูกเลือกและอีกอย่างนึงเป็นดาวศุกร์พระเคราะห์และเป็นดาวครูด้วยเราก็อาจจะแบบว่าคนที่เกิดพฤหัสเนี่ยบางทีการไปยุ่งเกี่ยวกับของที่ไม่ขาวสะอาดมากเกี่ยวกับพูดผีวิญญาณเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ถูกนำไปเลือกใช้ก็เลยรู้สึกว่า3 ดาวเนี่ยเลยโดนตัดออกไปนะอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่พี่แฮมคิดว่าเขาใช้นะแต่พี่แฮมไม่ได้ไปศึกษาแบบความเชื่อชาวบ้านจริงๆว่าทำไมเขาถึงเลือก4 วันนี้เนาะแต่ถ้าพี่แฮมตามหลักการที่เราเรียนโหราศาสตร์มาเนี่ยมันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะโอเคก็มี4 วันที่ได้ไปในการไปตามหาคนเด็กๆเหล่านั้นนะฮะอีกวิธีนึงที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้นั่นคือการที่น้องแพรเนี่ยไปเจอผีนางไม้ขึ้นมาแล้วก็ตกใจแล้วก็กลับมาด้วยสติแบบไม่อยู่กับตัวนะครับผมแล้วเขาเรียกว่าทางความเชื่อทางศาสนาผีเนี่ยเขาเรียกว่าเสียขวัญนะคือขวัญออกไปจากร่างนะครับผมเพราะทำไมถึงเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยจะมีเรื่องของกายแล้วก็จิตนะฮะก็คือเรามีดวงวิญญาณ1 ดวงที่อยู่ในร่างของเรากายก็อยู่กับเราเนาะวันใดวันหนึ่ง2 อย่างนี้ก็ต้องแตกออกจากกันกายจะดับไปจิตก็ต้องออกจากร่างไปนำไปสู่ที่ใหม่หรือไปเกิดใหม่หรือเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้เหมือนที่พ่อครูบอกกับแม่ของเข็มว่าดวงจิตอ่อนแอมากแล้วนะหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปจะไม่ได้ไปเวียนว่ายตายเกิดนะเพราะมันจะไม่มีแรงพาไปสู่จุดใหม่ก็เลยเตือนแม่ของเข็มว่าจะเอายังไงจะช่วยลูกหรือจะไปเกิดต้องเลือกแล้วหรือว่าตอนนี้ก็ไปพักผ่อนหน่อยละกันเพราะว่าดูแลลูกมาตั้งหลายปีอาจจะไม่ได้เสียพลังดวงวิญญาณของตัวเองไปเยอะพอสมควรเหมือนกันอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเปรียบเทียบเนาะว่าพุทธเนี่ยจะมีวิญญาณนะฮะกับกายแยกออกจากกันแต่คอนเซปต์เนี่ยมันไม่ให้ถูกอธิบายไว้ในศาสนาผีฮะถ้าศาสนาผีที่เขานับถือในเอเชียอาคาเนย์เนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องขวัญหมายความว่าเรามีกายแล้วมีจิตแล้วแต่มีขวัญเพิ่มขึ้นมาด้วยขวัญเปรียบเหมือนพลังงานธรรมชาติครับผมที่อยู่กับตัวเราขวัญบางทีอาจจะมีมากกว่าแบบ10-20 จุดในร่างกายเช่นขวัญบนหัวขวัญบนหน้าอกขวัญบนท้องเวลาเราเสียขวัญบนอกไปก็ทำให้อาจจะเหมือนเป็นอาการทางปอดหายใจไม่สะดวกเสียขวัญบนหัวไปก็ขาดสติเหมือนที่แพรเป็นเสียขวัญบนท้องไปอะไรแบบนั้นน่ะมันเป็นจุดแต่ละจุดเขาทำให้มันเลยเกิดพิธีที่เรียกขวัญกลับมาทำให้เรามีพลังแข็งแกร่งขึ้นตัวเองประคองชีวิตตัวเองได้มากขึ้นขวัญมันเลยเหมือนเป็นพลังงานด้านบวกหรือพลังงานชีวิตที่หล่อเลี้ยงร่างกายเราเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการแบ่งสภาพกายของพวกเราใน2 ศาสนาแตกต่างกันเนาะพุทธเนี่ยจะมีแค่กายกับจิตที่แยกออกจากกันเนาะจิตก็คือวิญญาณแต่ขณะเดียวกันทางศาสนาผีจะเชื่อว่ามีกายมีจิตแล้วก็มีตัวของขวัญอยู่รอบๆเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงร่างกายเราด้วยนั้นพอเราเสียขวัญไปในป่าหมายความว่าจิตเรายังอยู่นะร่างกายเรายังวิ่งกลับมาได้แต่จิตมันไม่มั่นคงแล้วจิตมันสั่นไหวเพราะมันขาดพลังงานด้านบวกตอนนี้จิตเหลือแต่พลังงานด้านลบแล้วมันไม่มีสติอยู่กับตัวแล้วเขาเลยทำพิธีเรียกขวัญกลับมาเพราะว่าขวัญมันหายไปในป่าขวัญที่หัวหรือขวัญตรงไหนก็ได้มันหลุดกระจัดกระจายออกไปจากร่างเขาก็เลย
ยายศรีเนี่ยก็เลยไปเรียกขวัญกลับมาใส่กระบุงทำพิธีกลับมาแล้วก็เอาขวัญมาใส่ในร่างเหมือนเดิมก็เหมือนเป็นพิธีเรียกขวัญเนาะกลับมาซึ่งพิธีเนี่ยเวลาเราเห็นในงานพิธีต่างๆก็คือเขาจะเรียกขวัญนี่แหละผูกข้อไม้ข้อมือแต่เขาทำภาพให้มันเป็นคอนเซปต์ที่อธิบายง่ายนั่นคือเหมือนเป็นดวงจิตดวงวิญญาณกลับมารวมกันเป็น1ดวงแล้วก็กลับมารวมกับร่างกายเรากลายเป็นพลังงานที่ทำให้เราฟื้นขึ้นมาได้เหมือนเวลาเราเจอผีแล้วเหมือนกับว่าเราเป็นจับไข้หัวโกรธนะครับคือหูจับไข้สั่นกลัวผีเห็นภาพหลอนเนี่ยเขาเรียกว่าการเสียขวัญเหมือนที่เราคนเสียขวัญระทึกขวัญอะไรอย่างนั้นแหละเพราะว่าการระทึกขวัญคืออะไรก็คือเวลาเราเจอผีมันทำให้เราขวัญเรามันสั่นขวัญเรามันแบบไม่มั่นคงอีกต่อไปมันเลยเรียกว่าระทึกขวัญมันคำว่าขวัญมันมาจากสิ่งนี้ฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่เราเชื่อศาสนาผีโบราณต้องเข้าใจก่อนว่าคนไทยในโบราณเนี่ยยังพุทธยังไม่เข้ามาความเชื่อของเราเป็นผีล้วนนะฮะเรารับถือผีนะเราอยู่กับผีเราเชื่อในผีบรรพบุรุษเราเชื่อในผีป่าผีเจ้าป่าเจ้าเขาผีเนี่ยมันเป็นคำที่ใช้เรียกวิญญาณนะฮะก็คือกายวิญญาณแล้วก็ขวัญเนี่ยวิญญาณเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่เราเรียกผีเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคำว่าผีฟ้าเนาะแล้วก็จะมีคำว่าผีทั่วๆไปหมายความว่าวิญญาณที่เป็นวิญญาณไม่ดีเราก็จะเรียกว่าผีทั่วๆไปเนาะเป็นดวงวิญญาณที่มันแบบเสียขวัญไปหมดละมันเหลือแต่ส่วนที่ไม่ดีละเราก็จะเรียกสิ่งนั้นนะว่าเป็นผีที่มาหลอกเราเป็นผีที่มาแบบผีที่ไม่ดีที่ดวงวิญญาณที่มีพลังด้านบวกเยอะหรือเป็นเทพคอนเซปต์ของวิญญาณเนี่ยเราไม่มีคำนี้มาก่อนคำว่าวิญญาณมาจากศาสนาพุทธเราเรียกว่าผีหมดอะไรที่ไม่มีตัวตนหรือแบบเป็นนามธรรมหรือเราอธิบายมันไม่ได้เราเรียกว่าผีเพราะฉะนั้นน่ะคอนเซปต์ของวิญญาณในรูปแบบที่เราอธิบายไม่ได้ทั้งหมดเทพก็อธิบายไม่ได้ผีที่เป็นผีมาหลอกเราก็อธิบายไม่ได้เราเลยเรียกว่าผีรวมๆกันแต่เราแยกเป็นผีฟ้าและก็ผีธรรมดาฉะนั้นเทพก็คือผีฟ้านั่นแหละเมื่อเวลาเราพูดว่าผีฟ้าเราได้ยินทางศาสนาทางอีสานเรียกว่าผีฟ้ารำผีฟ้าไหว้ผีฟ้าเหล่านี้ทั้งหมดคือเทพนะฮะมันก็มาจากตำนานทางอีสานก็คือผีฟ้าพญาแถนเนาะก็คือเทพสูงสุดในศาสนาที่เขาเชื่อกันก็คือเป็นเทพในศาสนาผีหรือศาสนาของคนท้องถิ่นก็คือเป็นเทพนั่นแหละคอนเซปต์เดียวกันเป็นแบบเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นเทพเป็นเทพารักษ์เป็นผู้ปกป้องอาจจะสูงสุดไปถึงระดับของพระอินทร์เลยก็ได้ก็เลือกเป็นเทพหมดเนาะก็เป็นผีฟ้านั่นแหละมันเป็นคอนเซปต์แบบนั้นทำให้การใช้ผีมันดูแบบกระจัดกระจายมากว่าตกลงมันเป็นผีหมดหรือเปล่าแต่ปัจจุบันเราใช้คำว่าผีเหมือนเรียกวิญญาณร้ายกันจริงๆมันคอนเซปต์เดิมมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของทางเนี้ยที่สนับสนุนศาสนาผีเขาก็จะเรียกเหล่าวิญญาณเราว่าผีหมดเนาะแต่ตอนนี้สิ่งที่มันเจอคือเขาเลยแยกความเป็นวิญญาณออกจากกันไงเพราะวิญญาณเนี่ยมันคือตัวตนที่ขาดพลังงานบวกแต่วิญญาณน่ะจะเป็นผีที่เป็นพลังงานลบหรือจะเป็นผีที่เป็นเทพมันเป็นคนละคอนเซปต์กันแต่เราแต่หากวิญญาณนั้นเต็มไปด้วยขวัญที่เป็นพลังงานบวกเนี่ยวิญญาณนั้นก็ยังอยู่กับร่างอยู่ยังมีพลังงานบวกอยู่หรือเต็มไปด้วยขวัญหรือพลังงานธรรมชาติเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นผีศักดิ์สิทธิ์เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ตามป่าตามเขาตามต้นไม้ต่างๆนั่นแหละมันคือคอนเซปต์ที่มันเชื่อมกันแต่พอศาสนาพุทธเข้ามาเนี่ยวิญญาณคำว่าวิญญาณถูกเข้ามาใช้มันเลยต้องเอาคำว่าวิญญาณอธิบายในสิ่งที่ศาสนาผีเคยเชื่อมาว่าวิญญาณคืออะไรมันก็คือคอนเซปต์ของจิตหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเราเพราะฉะนั้นตามความเชื่อของอีสานนะเขาจะเชื่อว่าขวัญมันมีอยู่หลายจุดมากบางคนอาจจะมีเป็น80ขวัญ100ขวัญก็ได้อยู่ในร่างกายตัวเองเสียจุดใดจุดหนึ่งไปก็อาจจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยจนจุดนั้นหรือทำให้จิตฟั่นเฟือนในบางเวลาก็ได้มันเลยเกิดพิธีเรียกขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองให้ขวัญกลับมาอยู่กับร่างให้พลังงานที่ดีมันยังอยู่กับเราอันนี้แหละเขาคือคอนเซปต์เลยชอบการอธิบายของเขามากที่ทำให้เป็นภาพที่มันชัดเจนเนาะแล้วอย่างอีสานเนี่ยเขาจะมีหมอที่เป็นผู้หญิงที่เป็นหมอเหยาก็คือใช้วิญญาณบรรพบุรุษมาช่วยเหลือผู้คนเนาะแต่อย่างยายศรีเนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่เป็นแบบเชิงหมอเหยาขนาดนั้นแต่เป็นแบบเป็นคนที่มีเซนส์คนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ทำพิธีเรียกขวัญได้เขาจะมีบุคคลเหล่านี้อยู่ในทางภาคอีสานเนาะที่ทำพิธีเหล่านี้โดยเฉพาะก็ถือว่าเป็นความเชื่อฝั่งอีสานเนาะถ้าเป็นความเชื่อฝั่งจังหวัดอื่นก็จะเป็นคนละแบบกันของไทยในแต่ละพื้นที่ก็คิดไม่เหมือนกันคนละคอนเซปต์กันครับแต่ก็โดยหลักๆแล้วไม่ว่าจะคอนเซปต์ไหนทั้งหมดนับถือศาสนาที่เขาเรียกว่าศาสนาผีแล้วกันคือเชื่อในเรื่องของวิญญาณเรื่องของผีต่างๆเนาะก็จะมีผีหลากหลายมากมีวิญญาณหลากหลายมากในทุกๆที่ไปอะไรเงี้ยก่อนที่คอนเซปต์ของศาสนาพุทธจะเข้ามาศาสนาพราหมณ์จะเข้ามาแล้วก็มิกซ์กันเป็นเรื่องของเทพเจ้าหรือเทวดาต่างๆชั้นฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระแม่ธรณีพระแม่คงคาหรือพระอินทร์บนสวงสวรรค์เนาะก็คอนเซปต์พวกนี้ก็จะมาทีหลังแต่คนพื้นเมืองก็จะนับถือความที่แบบเป็นผีหรือเป็นวิญญาณก่อนแต่จริงๆมันอาจจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันก็ได้เราไม่มีทางร่วงรู้เรื่องเหล่านี้เพราะว่าด้วยความที่สิ่งเหล่านี้มันมาก่อนศาสนาผีมาก่อนเป็นพันปีเนาะพอมันมาก่อนเนี่ยเขาอาจจะอธิบายสิ่งหนึ่งว่าเป็นผีก็ได้แต่จริงๆสิ่งนั้นอาจจะเป็นเทพก็ได้
มันไม่มีใครรู้เนาะเราก็ไม่สามารถถอดจิตได้คนที่รู้ก็คือคนที่ถอดจิตออกไปได้ หรือคนที่แบบสามารถจะมีญาณอย่างรู้ที่จะเห็นเรื่องเหล่านี้ได้ซึ่งก็ไม่ใช่เราอยู่ดีซึ่งนั่นแหละมันเป็นประเด็นของความเชื่อของคนในภูมิภาคนี้แล้วมันก็ทำให้เด็กๆที่มาอยู่ในค่ายอย่างไอเตกรภูมิมันไม่เชื่อเรื่องนี้ไงแต่ไม่เชื่อแต่ก็สมที่โดนชาญด่าว่าคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดแล้วก็ไม่เชื่ออะไรก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลบหลู่ในสิ่งที่คนอื่นเขาเชื่อหรือดูหมิ่นในสิ่งที่คนอื่นเขาเชื่อก็ได้เนาะก็เลยซวยโดนแบบนี้เข้าไปนะครับผมคงขยาดไปอีกหลายวันเดี๋ยวต้องรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้3คนนี้นะฮะโอเคทีนี้เรื่องราวของพ่อครูกับเข็มจิราอยากรู้มากว่าตัวเองชาติที่แล้วเป็นอะไรพ่อครูเหมือนจะรู้แต่พ่อครูไม่ยอมบอกและพ่อครูก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากยุ่งกับกรรมของเธอไงช่วยออกไปห่างๆฉันด้วยแต่สุดท้ายแล้วว่ามันเป็นกรรมต่อกันที่ต้องมาเจอกันนะเหมือนที่เขาบอกว่าการที่เข็มจิราต้องมาเจอกับพ่อครูก็เพราะเหตุวันนี้หรือเปล่ามันไม่มีเหตุบังเอิญแต่มันคือสิ่งที่มันถูกหมุดหมายหรือลิขิตมาแล้วว่าคุณต้องเข้ามาช่วยเหลือกันและมาเจอกันฉะนั้นเราคิดว่าสุดท้ายพ่อครูก็หนีการช่วยเหลือเข็มจิราให้พ้นหรอกแต่ด้วยจับมือทีไรก็เห็นภาพในอดีตที่ตัวเองรักเขาคนนี้ยังไงก็ต้องช่วยยังไงก็ต้องยื่นมือเข้าช่วยเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่ที่งงคืออะไรไหมปกติได้ยินว่าใส่ขาวปกติเขาจะไม่จับคนลงหม้อไงแต่นี่ใส่ขาวจับคนลงหม้อได้ก็ไม่โอเคก็อาจจะจับลงหม้อได้จริงๆก็ได้เขาอาจจะมีวิชาที่จับลงหม้อได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นใส่ขาวใส่ขาวก็ทำได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ถือว่าการที่เราติดซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราบอกว่าลงหม้อก็คือไม่ผิดนะจ๊ะเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่อุบลตลอดไปเราก็อยู่ลงหม้อเราติดอยู่ในหม้อก็ได้โอเคขอติดอยู่แทนชยศก็ได้ให้อยู่กับพ่อครูตลอดไปเพราะว่าพ่อครูนี่คือหล่อมากห้ามใส่แว่นเพราะอะไรเพราะว่าปกปิดความหล่อของตัวเองเพราะถ้าเปิดแว่นออกมาเนี่ยสาวๆทุกคนเนี่ยเป็นลมนี่คือความหล่อของพ่อครูแต่ตอนนี้จะสู้ความหล่อของชาญได้เพราะชาญวิทย์เนี่ยคือแว่นหายครับแว่นหายถอดเสื้อออกเสื้อเปียกรูปผมพ่อเจดของเราเก็บปากไม่ทันเลยปากห้อยเลยพ่อเจดเขารู้สึกว่าคือพอเขาเจอชามันคือคนที่มีจิตผูกพันตั้งแต่อดีตเนาะตั้งแต่เขาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นคบกันตั้งแต่สมัยอดีตแล้วมันเลยชาตินี้ก็ต้องกลับมาความรู้สึกที่ดีต่อกันอีกมันเลยหนีกันไม่พ้นแต่ก็แซบขายของจนแบบพ่อเจดแล้วปากค้างสาวๆตาถลึงว่าตกลงโอ้โหชาญวิทย์เธอไม่ต้องขายของขนาดนี้ก็ได้นะ มันจะหล่อไปไหนเติ้ลคือหล่อมากคือแบบอะไรเนี้ยส่วนที่ตัวของ First One เนี่ยไปเขินเนาะก็คือตัวของเจนเนี่ยไปเขินพ่อครูกับเขินตอนที่เหมือนกับว่ายายศรีเนี่ยบอกว่าอุ้ยเด็กคนนี้น่าจะจิ้มลิ้มนะฮะยายมีหลานนะคงให้หลานแบบมาชอบกับเข็มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในหัวของเจนจะแบบว่ายายมีหลานไงหลานของยายก็คือพ่อครูไงจินพ่อครูกับตัวของเข็มจิราอยู่ก็ได้ไอตัวของเจนมันเลยก็เลยเขินเอาซะงั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ครบรสมากมีผีหลากหลายมากเราผีแบบคอนเซปต์ผีมากันเต็มมากชอบการที่ถอดจิตมาหาในเขามากอ่ะคือแบบมันทำให้เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบเฮ้ยผีเรื่องนี้มันไม่ธรรมดานะมันเป็นผีแบบมีหลายเลเวลหลายระดับด้วยนะมันแบบได้เรื่องมากชอบเดี๋ยวลองกันดูต่อใน EP หน้านะครับเข็มจิราต้องรอดนะฮะ EP ที่4วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่4ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย